เปิดตัวลำโพงปี 2020 นะสุดยอดลำโพงซาวบาร์เสียงเทพ V2020 ครับดูครับเครื่องนี่ยาวมากๆนะแล้วโค้ดติ้งสีนี่เป็นแบล็คแพลทินัมดูครับโอ้โหมันระยิบระยับนะสวยมากๆตัวนี้เป็นทูโทนนะไม่ใช่จำเจแบบรุ่นเดิมๆนะนี่ใหม่ที่สุดนะมีซ้ายมีขวานะเขาแยกเสียงนี่ชัดเจนนะออกซ้ายออกขวานี่มีมิติสุดๆครับดูหนังนะอย่างกันในโรงนะไปชมครับ Needed us. We could fight the battles that they never could. นี่ดูจากมือถือนะยังกันในโรงหนังEngage all defenses and get this man a shield. ลำโพงด้านในนะมี4ดอก40วัตต์ปังแบบนี้เลยฮะมีซับเบสอีก2ลูกและที่สุดยอดกว่านั้นมันต่อเป็นโฮมเธียเตอร์นะดูครับเราบิดออกมาสวยๆนะแล้วตั้งเลยครับก็ต่อตั้งฐานแบบนี้ได้เลยนะตั้งซ้ายตั้งขวานี่เซอร์ราวสุดๆฐานแบบนี้นะเขามีให้ในเซตเรียบร้อยนะสายต่อทีวีนะออปติคอลนะสายต่อ AUX มีหมดนะและไฮไลท์สำคัญที่สุดนะรีโมทตัวนี้เท่มากๆนะคอนโทรลระยะไกลไม่ต้องลุกไปเปลี่ยนเพลงนะโหมด EQ นะเปิดบลูทูธปรับได้ถึง6โหมดเสียงเพลงล็อกเสียงแจ๊สเสียงเบสเสียงแน่นต่อมือถือนะออกบลูทูธนะไร้สายนะใครชอบฟังเพลงตื่นมาไม่ได้ออกแค่มือถือนะยังออก USB ออก SD card หรือฟังจากคอมก็ได้เอามาชุดต่อออกทีวีครับอันนี้ยาวเกือบเมตรหนึ่งนะ96เซนนะฟังเพลินๆเลยฮะสำหรับคนที่สนใจนะซาวบาร์ที่ดีในปี 2020 นี้นะต้องยกให้เลยฮะตัวนี้วางจำหน่ายทั้งเซ็ตราคาเพียง 4,500 บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเหลือเพียง 1,690 บาทครับสั่งด่วนเลยครับค่าจะส่งปลายทางเพียง9 บาทโปรโมชั่นนี้สำหรับ100ท่านเท่านั้นสั่งด่วนเลยครับ